คู่ร้ายบทที่27แพ้นายคิระลืมตาตื่นก็ต้องรู้สึกขัดเขินที่รู้ว่าปล่อยไก่ตัวเบ้อเริ่มต่อหน้าคนที่รอจะเจอทั้งวันเพราะไม่เพียงแต่เขากำลังฝันว่ากำลังจูบดูดดื่มกับพามแล้วแต่ท่าทางของตัวเองตอนที่พบว่ากำลังทำไม่ดีไม่ร้ายเจ้าหมอนข้างตัวดีนี่สิไงรักมันมากเหรอพามถามเสียงนิ่งแต่ท่าทางของเขาที่ยืนกอดอกมองอยู่นี่สิคิระอยากจะบ้าตายเขาค้อนขวับแล้วผลักใส่หมอนข้างไปริมเตียงอย่างไวผมไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยเหรอก็ใช่นะสิคุณน่ะใช้แรงงานผมทำกับข้าวผมก็เลยเหนื่อยไงคิระตอบส่งเดชก็รู้อยู่ว่ามันเป็นเหตุผลที่ไม่เข้าท่าเอาซะเลยแต่ทำไงได้ล่ะพามพยักหน้าเหมือนจะเชื่อแต่สีหน้าเขาดูไม่เชื่อสักนิดทีแรกคิระกะจะเนียนๆทำมึนอยู่หรอกแต่สิ่งที่เห็นอยู่ในคันลองสายตาจากคนตรงหน้าที่ยื่นหน้าจอมือถือให้ดูนี่สิโอ๊ยคนบ้าอะไรวะเนี่ยคุณถ่ายทำไมอ่ะก็เก็บหลักฐานที่นายกำลังคิดถึงฉันอยู่นะสิใครบอกคุณผมไม่ได้คิดถึงสักหน่อยแต่นายละเมอเรียกชื่อฉันแล้วบอกคุณพามพามพูดไปทำหน้าล้อเลียนไงยอมยังไม่โอ๊ยบ้าบอคิระยีหัวตัวเองมันจะเป็นไปได้ยังไงเขาไม่ได้คิดอะไรกับพามซะหน่อยแต่ทว่าดูหลักฐานใหม่คราวนี้คิระเงยหน้ามองหน้าจอแล้วก็ต้องหน้าม้านรู้สึกว่าต้องจำนนต่อหลักฐานเพราะพามถ่ายวิดีโอตอนเขาจูบหมอนข้างอย่างดูดดื่มไว้เป็นหลักฐานไม่พอยังตั้งเป็นหน้าจอโทรศัพท์ด้วยนี่สิน่ารักเนอะน่ารักจะตายล่ะชิบอกว่าไม่อยากน่ารักไงคิระบ่นหน้าง้ำทำให้พามอดไม่ไหวยีหัวเขา1 ทีก่อนตัดบทไปฉันหิวแล้วไปกินข้าวพามบอกแค่นั้นก็หันหลังกลับออกไปนอกห้องคิระที่คว้าได้แต่ลมเพราะพามเก็บโทรศัพท์ไปก่อนถึงกับถอนหายใจเบื่อหน่ายทำยังไงเขาถึงจะเถียงคนคนนี้ได้ชนะสักทีนะพามนั่งรออยู่ที่โต๊ะอาหารพลางจ้องมองคิระที่กำลังง่วนอยู่กับการลำเลียงอาหารที่ทำไว้จนเย็นเข้าอุ่นในเตาไมโครเวฟอย่างใจเย็นเขาไม่เคยรู้เลยว่าการมีใครสักคนอยู่เป็นเพื่อนในยามที่รู้สึกแย่กับคนที่แคร์จะสร้างพลังใจให้อย่างมหาศาลได้ขนาดนี้ไม่เคยมีใครทำอะไรให้เขาอย่างตั้งใจแบบนี้มาก่อนเลยไม่เคยเลยจริงๆพามนั่งมองเพลินจนกระทั่งอาหารถูกลำเลียงมาวางคิระสวมผ้ากันเปื้อนลายจุดสีฟ้าชมพูดูน่ารักแปลกตาจนเขามองเพลินจนคิระกับแอมนั่นล่ะเขาถึงรู้ตัวคุณลองชิมด้านหน้าฝีมือผมดูนะฮะผมทำสุดฝีมือเลยอ่ะไม่รู้จะถูกใจคุณหรือเปล่าทำไมถึงทำร้านหน้าล่ะก็เพราะผมชอบไงคิระตอบหน้าตายมันอาจจะดูเป็นอาหารหน้าตาบ้านๆสักหน่อยแต่ความอร่อยไม่เป็นสองรองใครแน่นอนคิระเชื่อมั่นในฝีมือของตัวเองก็ดูน่ากินดิพามจ้องจานราดหน้าเส้นใหญ่ที่อุดมไปด้วยเครื่องที่จัดเต็มจนแทบล้นชามแล้วก็เงยหน้ามองคิระที่ยืนรออยู่ข้างๆจดจ่อรอปฏิกิริยาของเขาอยู่ทำไมไม่นั่งล่ะคิระสายหน้าก่อนตอบผมยังไม่หิวฮะงั้นกินอะไรมาถึงไม่หิวคราวนี้คิระสายหน้าอีกผมทำไปชิมไปก็เลยอิ่มอยู่งั้นฉันกินก่อนนะฮะคิระรับคำแล้วรุดนั่งตรงเก้าอี้ตรงกันข้ามเห็นพามเปิดฝาเครื่องปรุงดูแล้วคิระก็นั่งเท้าคางมองอย่างอารมณ์ดีแต่จู่ๆพามก็ปิดฝาเครื่องปรุงก่อนจะใช้ช้อนส้อมคนน้ำราดหน้าให้เข้ากับเส้นใหญ่ที่ดูนุ่มนิ่มผักคะน้าและก้านที่หั่นอย่างบรรจงรวมถึงกุ้งปลาหมึกปลากระพงคลุกเคล้าเข้ากันก่อนจะตักขึ้นชิมคิระยื่นหน้ามามองแล้วก็มีสีหน้าเจือนๆเพราะพามตักเข้าปากคำแรกแล้วนิ่งไปเลยไม่อร่อยเหรอฮะเปล่าพามตอบสั้นๆแล้วตักเข้าปากอีกนายทำอร่อยแล้วเหรอฮะแต่คุณไม่ปรุงเลยนะจะอร่อยถูกปากได้ไงอ่ะช่างเหอะฉันกินได้อ๋อหรือว่าคุณไม่ชอบราดหน้างั้นผมทำอย่างอื่นให้ได้นะก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดหรืออาหารฝรั่งผมก็พอทำได้ฮะไม่ต้องหรอกพามรั้งข้อมือคิระ
ที่ลุกพรวดพราดขึ้นแล้วบอกกินด้วยกันสิฮะคิระลุกไปหยิบจานด้านหน้าของตัวเองที่ตักเส้นน้อยกว่าพามเกือบครึ่งแล้วตักผักคะน้าเน้นก้านกรุบกรอบตามด้วยน้ำราดหน้ามานั่งตรงข้ามกับพามกินไปแล้วชวนพามคุยไปด้วยไม่นานก็หมดจานก่อนที่คิระจะวางช้อนที่ตักคำสุดท้ายเข้าปากแล้วบอกผมไปเอาเบียร์ให้นะขอเย็นๆเลยล่ะรับทราบครับเจ้านายพามพยักหน้าเล็กน้อยอดยิ้มตามไม่ได้เพราะคิระที่กุลีกุจอเทคแคร์เขาอยู่ดูมีท่าทีลุกลี้ลุกลนแปลกๆขณะหันมาและพบว่าเขาจ้องตอบคิระถึงกับสะดุ้งโหยงนี่นายเป็นอะไรหรือเปล่าคิระเปล่าฮะคุณรอแป๊บนะพามพยักหน้าขณะที่หน้าจอโทรศัพท์สว่างวาบเขารู้สึกแปลกๆที่พบว่าภาพคิระที่ตั้งหน้าจอไว้นั้นน่ารักชะมัดเลยพามสายหน้าพลางหัวเราะกับตัวเองเหมือนจะใจเต้นแรงเลยแฮะจู่ๆเสียงไลน์ก็ดังขึ้นพามหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูอีกครั้งก็พบว่ามีคลิปจากคิระส่งมาจึงกดดูก็พบว่าเป็นเสียงดนตรีบรรเลงเพลง Happy Birthday อยู่พามเลิกคิ้วขณะมองหน้าจอและพบว่าเป็นคิระที่ร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดให้เขาด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนและร่าเริงจนอดไม่ได้ที่จะยิ้มตอบหน้าจอเด็กนี่คงรู้จักตินสินะว่าวันนี้วันเกิดของเขาก็แค่วันธรรมดาวันหนึ่งแค่นั้นเองซึ่งปีนี้คงพิเศษที่มีคนมาร้องเพลงให้ฟังแถมยังเป็นน้ำเสียงที่เขาประทับใจในครั้งแรกที่ได้ฟังตอนที่คิระมาเทสเสียงวันนั้นด้วยก็แน่ล่ะเขาเลือกเด็กนี่มาเองกับมือนี่คุณฮะว่าไงแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะฮะคิระพูดจบก็ยื่นเค้กปอนเล็กๆมาตรงหน้าพามองเค้กในมือคิระอย่างอึ้งเพราะมันเป็นเค้กหน้าตาน่ารักอ้วนกลิ่นหอมละมุนของช็อกโกแลตที่ตกแต่งหน้าเค้กด้วยครีมวานิลาราดหน้าด้วยแยมเป็นรูปการ์ตูนแต่ทำไมตัวการ์ตูนตัวนี้มันหน้าแป้นแหลนจังวะนี่อย่าบอกนะว่ารูปฉันพามถามคิระพยักหน้ารัวๆก่อนตอบใช่แล้วหน้าเหมือนคุณเนอะหน้ายิ้มขนาดนี้เหมือนที่ไหนล่ะก็ผมชอบเวลาคุณยิ้มวันเกิดปีนี้ผมขอให้คุณเป็นคนที่อารมณ์ดียิ้มเยอะๆแบบการ์ตูนตัวนี้ขอเพิ่มสัก 20% ก็ยังดีนะฮะทำไมต้อง 20% ล่ะก็ปีต่อไปผมจะทำให้คุณยิ้มเพิ่มมากขึ้นเพิ่มขึ้นจนครบ 100% เลยไงพามอึ้งปีนี้ 20% แสดงว่าคิระตั้งใจจะอวยพรให้เขาไปอีกหลายๆปีเลยสินะเขาอดขำกับคำอวยพรของเด็กนี่ไม่ได้ใครเลยจะคิดว่าวันเกิดที่ต้องอยู่คนเดียวทุกปีนี้จะมีความพิเศษก็ยังดีในความร้ายวายป่วงอะไรใดๆของวันก็ยังดีที่เขามีคิระพามถอนหายใจพลางเป่าเทียนแท่งเดียวที่คิระขยันขยอให้เป่าเมื่อเทียนดับลงคิระก็ดึงมันออกแล้วกุลีกุจอตัดเค้กให้เขา1 ชิ้นคุณลองชิมดูสิฮะทำไมอย่าบอกนะว่านี่ทำเองก็ทำเองอีกสิฮะคิระว่าพลางยิ้มกลิ่มภูมิใจก่อนตอบผมตั้งใจทำให้คุณเลยนะอุตส่าห์ครูพักลักจำตอนทำงานที่ร้านเบเกอรี่ผมว่าผมก็น่าจะไม่พลาดนะคุณชิมดูพามพยักหน้ารับแล้วตักเค้กเข้าปากคิระลุ้นสีหน้าดูตื่นเต้นจนปิดไม่มิดทำให้พามอดขำไม่ได้รสชาติดีนี่ทำเองแน่นะโหยก็ต้องทำเองสิคุณพูดแบบนี้ผมเซ็งเลยนะคิระตอบพลางถอนใจเอื่อมตกลงว่าทำเป็นไม่รู้ดิคิระตอบรวนพามหัวเราะเหอะก่อนตอบฉันรู้ว่านายทำเองคุณรู้ได้ไงอ่ะก็ต้องรู้สิคิระชะงักเพราะถูกนิ้วมือของพามแตะที่แก้มของเขาแล้วถูอย่างเบามือก่อนจะเอานิ้วแตะเข้าปากตัวเองคิระถึงกับพูดไม่ออกทีนี้รู้แล้วยังว่าฉันรู้ได้ไงรู้แล้วแต่เฮ้ยงั้นก็แสดงว่าแป้งเค้กติดหน้าผมตั้งนานแล้วดิทำไมคุณไม่บอกผมอ่ะคิระโวยวายเพราะอายที่สารพัดจะทำทั้งที่หน้าตามอมเป็นแมวขนาดนี้หมอนี่ก็ช่างกะไรสิยังมีหน้ามาทำขำทำหน้าเป็นใส่ชิ
พามถึงกับกั้นหัวเราะไม่อยู่เพราะสีหน้าคิระตอนนี้ดูตลกมากจนทำให้เขาอดหัวเราะไม่ได้อันที่จริงก็ไม่แปลกหรอกเพียงแต่คิระไม่ค่อยเห็นเท่านั้นเองคุณหัวเราะผมทำไมนายไปส่องกระจกดูสิไปยังมีอีกเหรอคราวนี้คิระหน้าถอดสีรีบเดินแกมวิ่งอย่างไวไปที่หน้ากระจกในห้องน้ำแล้วก็ต้องกรีดร้องสนั่นทำไมคุณไม่บอกผมพามถึงกับหลุดขำที่คิระโวยวายออกมาจากห้องน้ำไม่นานเขาก็ออกมาพร้อมผ้าขนหนูที่เช็ดหน้าสะอาดหมดจดจนได้คุณนี่โรคจิตหรือไงชอบแกล้งผมเรื่อยเลยนะก็ฉันบอกแล้วว่านายน่าสนุกทำให้ฉันยิ้มได้แต่ผมไม่ใช่ของเล่นซะหน่อยจะได้มาสนุกชิคิระบ่นพลางเดินเลี่ยงไปที่ครัวเพราะอายสายตาพามขึ้นมาเฉยๆฉันไม่ได้บอกว่านายเป็นของเล่นแต่นายเป็นสวนสนุกของฉันต่างหากโอ้คนนี้พูดอะไรแบบนี้ก็เป็นด้วยแฮะงั้นถ้าคุณให้ผมเป็นสวนสนุกของคุณก็ต้องเป็นเด็กน้อยของผมนะคิระหยอกแต่พามรับมุกหน้าตาเฉยเลยได้สิงั้นเด็กน้อยคนนี้จะเล่นสวนสนุกให้ครบทุกซอกทุกมุมเลยเป็นไงโหยคุณคิระถึงกับไปไม่เป็นเกิดอาการหน้าเห่อร้อนโดยไม่รู้ตัวกระทั่งได้ยินเสียงลอยตามลมมาจากพามนั่นแหละเขาจึงอุดหูด้วยความขัดใจจนกระทั่งพามบอกเขาจึงหายเก้อนี่เค้กฝีมือนายอร่อยนะจริงเหรอคุณอย่าหลอกผมนะอร่อยสิอร่อยมากมากินด้วยกันสิงั้นผมเอาจานมาแบ่งไม่ต้องหรอกทำไมคิระถามจ่อยๆหรือว่าจะกินคนเดียวอ้วนคนเดียวนะคุณนายนี่พูดมากพามเสียงดุใส่คราวนี้คิระชะงักเมื่อพามดึงแขนเขานั่งลงก่อนจะตักเค้กป้อนให้บ้างเด็กหนุ่มอิดออดครู่หนึ่งจึงยอมกินแต่โดยดีแล้วพามก็ตักให้ตัวเองสลับกับคิระที่นั่งตัวแข็งให้พามป้อนพอเค้กหมดจานพามก็วางช้อนแล้วเลื่อนมือทั้งสองข้างไปกอดเอวคิระที่สะดุ้งเฮือกทันทีตอนนี้ทั้งสองตกอยู่ในภวังค์ไม่นานพามก็จูบเข้าให้ที่ริมฝีปากเลิกเค้กของเด็กหนุ่มจนเขาเคลิ้มว่ากันว่าเมื่อคนเรากินของหวานอะดรีนาลีนในร่างกายจะพุ่งพ่านมากขึ้นเป็นพิเศษก็คงเหมือนกับคนทั้งสองในตอนนี้หวานฮะคิระอุทานเมื่อพามลูบผมเขาเบาๆเอาใจเมื่อกี้ปากนายเลอะไงฉันก็เลยใช้ปากเช็ดให้คุณคิระพูดไม่ออกก็เลยจะลุกไปตั้งสติแต่กลับถูกรั้งไว้แล้วดึงลงมาจนร่างทั้งร่างของเขาหล่นปุลงมาบนตักพามพอดีอีกหนปล่อยฮะฉันชอบนายนะคิระฮะนายอยู่เติมความหวานให้ฉันจนครบ100%เลยได้ไหมนี่คุณพูดจริงเหรอจริงคิระงันไปเป็นความจริงที่ว่าเขาไม่ทันคิดเรื่องเปอร์เซ็นต์บวกลบอะไรเลยแต่พอพามพูดแบบนี้เขาก็เริ่มจะคิดหน่อยๆแล้วล่ะแต่ทว่าเพราะความใกล้ชิดที่มากกว่าเคยทำให้คิระที่นั่งอยู่บนตักพามในตอนนี้มองหน้าพามได้ชัดเต็มตามากกว่าเดิมแล้วเขาก็พบว่าอีกฝ่ายมีอะไรแปลกๆที่ไม่ใช่รอยตบของเจ้าสัวแบบที่เห็นตอนที่พามเข้ามาแน่ๆนี่อุตส่าห์ไม่ทักแล้วนะในที่สุดคิระก็ทนไม่ไหวสองมือเอื้อมจับแก้มพามทั้งสองข้างแล้วบิดซ้ายบิดขวาสำรวจดวงหน้าคมเข้มที่ตอนนี้คล้ายจะมีผื่นขึ้นเป็นปื้นๆเข้าแล้วคุณเป็นไรทำไมหน้าคุณแดงเป็นปื้นเลยฮะคิระถามด้วยความร้อนรนพามปัดมือคิระออกแล้วดันตัวเด็กหนุ่มให้ลุกก่อนจะเดินไปนั่งพิงพนักโซฟาอย่างอ่อนแรงคิระเดินตามแต่เมื่อเห็นพามนั่งพิงพนักหลับตาก็เริ่มใจคอไม่ดีอาการแบบนี้เหมือนคนแพ้อะไรสักอย่างแน่ๆโอ๊ยคุณเป็นอะไรหน้าตาเนื้อตัวเป็นผื่นเต็มเลยอย่าบอกนะว่าคุณแพ้ฉันแพ้ช็อกโกแลตฮะแล้วกินทำไมเพราะเค้กนี้นายทำนะสิคิระตบหน้าผากตัวเองอย่างแรงก่อนจะจับแก้มพามหันซ้ายขวาแล้วหน้าเสียปะไปหาหมอกันนะฮะไม่เป็นไรได้ไงผมเห็นนะว่าบางคนแพ้มากบางทีถึงกับร่างกายรับไม่ไหวมีอันตรายถึงชีวิตได้นะคุณ
นายอย่าเวอร์นะฉันรู้ตัวเองดีว่าไหวหรือไม่ไหวผมเวอร์ตรงไหนคุณจะรู้มากกว่าหมอได้ไงอ่ะที่พูดนี่เพราะผมอุตส่าห์ห่วงคุณหรอกนะนายห่วงฉันเหรอก็นะสิไม่ใช่ผมแค่ห่วงคุณจะตายแล้วพ่อคุณจะมาโทษผมมากกว่านายโกหกไม่เนียนเลยอ่ะคิระผมเปล่าเอางี้ผมลงไปซื้อยาแก้แพ้ให้คุณดีกว่านะฮะไม่อย่าไปพามดึงแขนคิระฉุดลงมานั่งที่โซฟาจากนั้นก็ล้มตัวลงนอนหนุนตักคิระถึงกับตัวแข็งทื่อไปเลยอยู่เป็นเพื่อนฉันนะอยู่เป็นเพื่อนฉันนะเดี๋ยวสิฮะคุณต้องได้ยานะก็นายไงยาของฉันฮะคิระอุทานในใจคนนี้ทำเขาไปไม่เป็นเลยสักนิดคนอะไรขนาดป่วยหมดสภาพยังใช้คำพูดจีบไม่พักขนาดนี้นั่นก็อย่างนี่ก็อย่างทำไมคิระอยากจะทึ้งหัวตัวเองที่หลงไหลไปกับคำพูดของพามอีกโอ๊ยจะบ้าตายแล้วแบบนี้จะทำยังไงดีอ่ะคิระฮะเด็กหนุ่มก้มมองดวงหน้าคมคายของคนที่เคยแช่งชักหักกระดูกอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเมื่อเห็นแผงขนตาหนาๆของพามกระพริบทั้งที่หลับตาคิระก็รู้ว่าพามกำลังทรมานกับอาการแพ้ของตัวเองเขาครุ่นคิดอยู่ก็รู้สึกแปลกๆเขาเคยได้ยินว่าบางคนแพ้มากบางคนแพ้น้อยบางคนคันเขยอไปทั้งตัวบางคนก็ท้องเสียหรืออาจจะอันตรายถึงชีวิตอีกแย่แล้วเกิดเขาเป็นอะไรขึ้นมาล่ะไม่รู้พามจะแพ้มากน้อยแค่ไหนเพราะตอนนี้ไม่ได้สติไปแล้วคิระอยากจะโทรหาใครสักคนให้มาช่วยเหลือใช่สิคุณพัดที่อยู่ชั้น14นั่นไง